คนน่าจะทราบกันดีว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2มีการกวาดล้างเผ่าพันธุ์ที่เป็นที่รู้จักกันมากๆเลยนั่นก็คือการกวาดล้างชาวยิวที่กระทำโดยเหล่านาซีเยอรมันนั่นเองหนึ่งในสิ่งที่ชาวยิวโดนกระทำก็คือการนำพวกเขาไปขังไว้ที่ค่ายกักกันในประเทศต่างๆซึ่งสภาพความเป็นอยู่ของชาวยิวเหล่านี้ก็ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านตัวหนังสือในหนังสือหรือบทความในหนังบ้างในซีรีส์บ้างอยู่บ่อยครั้งแล้ววันนี้เราก็อยากจะพาเพื่อนๆไปดูกันทีละเรื่องเลยว่าสิ่งที่ชาวยิวและคนที่ถูกนำมาขังด้วยสาเหตุอื่นๆด้วยเนี่ยเขาเผชิญกับอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะลำดับแรกเลยสำหรับคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับเรื่องราวการกวาดล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่2หรือว่าค่ายกักกันนาซีเราจะขอปูพื้นสั้นแบบย่อสรุปจริงๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มีแบ็กกราวด์ตรงนี้นะคะแน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักผู้นำนาซีเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่ชื่อว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์โดยที่ตำรวจจิมฮิตเลอร์เนี่ยก็มีแนวความคิดแบบสุดโต่งที่ต้องการจะกำจัดชาวยิวให้หมดไปจากโลกแล้วก็ยกย่องเชื้อสายอาร์ยันเป็นเชื้อสายที่สูงสุดบริสุทธิ์สุดเราจะให้ชาวยิวมามีอิทธิพลมีตัวตนในโลกมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเราชาวอาร์ยันต่างหากคือผู้ที่ถูกเลือกและในช่วงนั้นก็มีการจับตัวชาวยิวไปไว้ตามค่ายกักกันต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นในเยอรมนีในออสเตรียโปแลนด์อิตาลีเนเธอร์แลนด์เบลเยียมลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียและอื่นๆอีกมากมายรวมทั้งหมดกว่า 44,000 แห่งเลยทีเดียวซึ่งพอชาวยิวถูกต้อนเข้าไปก็จะต้องทำงานใช้แรงงานบ้างบางค่ายก็เป็นแค่ทรานสิตแคมป์เตรียมส่งต่อบางค่ายก็ส่งเข้าไปเพื่อฆ่าโดยเฉพาะเลยซึ่งรวมๆแล้วที่ชาวยิวที่ถูกฆ่าชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็สูงถึง6 ล้านคนเลยทีเดียวไม่ใช่แค่นั้นค่ะกลุ่มคนที่สนับสนุนหรือว่าให้ความช่วยเหลือชาวยิวก็จะต้องโดนด้วยเช่นกันซึ่งกลุ่มที่ไม่ใช่ชาวยิวแต่โดนจับไปและฆ่าเนี่ยก็รวมๆแล้วประมาณ5 ล้านคนค่ะเรียกได้ว่าการกระทำของเหล่านาซีนั้นเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติเลยทีเดียวและวันนี้สิ่งที่เราจะมาดูกันก็คือสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนที่โดนต้อนเข้าค่ายกักกันแบบไม่เฉพาะเจาะจงนะคะว่าเป็นที่ไหนเป็นพิเศษเอาเป็นรวมๆว่ามันประมาณนี้แล้วกันนะคะตั้งแต่เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ชีวิตประจำวันอาหารการกินการนอนไปจนถึงงานที่พวกเขาทำค่ะถ้าพร้อมแล้วเราจะขอพาทุกคนไปยังวันแรกในค่ายกักกันเลยนะคะหลังจากเดินทางกันมาอย่างยาวนานในขบวนรถไฟที่อัดแน่นจนหายใจแทบไม่ได้เรื่องความสะอาดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแต่ถ้าคุณผ่านมันมาได้นะคะเมื่อก้าวเท้าเข้าไปยังค่ายกักกันนาซีคุณจะได้รับการต้อนรับโดยการเตะทีบทุบตีทำร้ายคุณจะได้รับถ้อยคำหยาบคายที่ด่าทอคุณจากนี้ไปในทุกๆวันและก่อนที่คุณจะถูกโกนหัวเปลี่ยนชุดและเข้าไปในร่มคุณก็อาจต้องยืนอยู่ในอากาศที่หนาวเย็นท่ามกลางลมที่พัดกระทบผิวถึงจะหนาวแค่ไหนคุณก็จะต้องยืนอยู่อย่างนั้นนับชั่วโมงโดยไม่ได้รับอนุญาตให้ไปไหนทั้งสิ้นค่ะหลังจากผ่านไปนับชั่วโมงคุณจะได้เครื่องแบบนักโทษทั้งหมด1 ชุดถ้วนที่ถึงแม้คุณจะไม่รู้ก็ตามว่าการที่คุณเกิดมาเป็นคนอยู่มันต้องโทษตรงไหนแต่ก็นั่นแหละและชุดนั้นล่ะค่ะที่คุณจะได้ใส่ตลอดการอยู่ที่ค่ายกักกันแห่งนั้นๆโดยแต่ละชุดก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวขายาวลายเส้นสีน้ำเงินสลับขาวที่อกเสื้อจะมีหมายเลขนักโทษที่ต่อมาก็จะเข้ามาทำหน้าที่แทนชื่อของคุณบวกกับเครื่องหมายจำแนกประเภทนักโทษด้วยอย่างเช่นเครื่องหมายสามเหลี่ยมสีเหลืองสำหรับคนยิวเครื่องหมายสามเหลี่ยมสีแดงสำหรับนักโทษการเมืองหรือผู้ที่ช่วยเหลือชาวยิวเครื่องหมายสามเหลี่ยมสีชมพูสำหรับชาว LGBTQ+ โดยเฉพาะกลุ่มเกย์หรือว่าชายที่เป็นไบเซ็กชวลเครื่องหมายสามเหลี่ยมสีน้ำเงินสำหรับแรงงานผู้อพยพเป็นต้นค่ะนอกจากชุดแล้วก็จะมีรองเท้าที่ทำจากไม้กับผ้าลินินที่ใส่ไม่ค่อยสบายแล้วก็ทำให้คุณปวดเท้าไปทุกๆวันหลังจากนั้นเลยค่ะหลังจากเปลี่ยนชุดเสร็จคุณจะได้รับอนุญาตให้เข้าไปที่เรือนนอนและจัดการกับที่นอนของคุณค่ะเรือนนอนของนักโทษในแต่ละค่ายก็จะแตกต่างกันไปถ้าเป็นค่ายใหญ่อย่างอัลชวิตซ์ในโปแลนด์เรือนนอนก็จะเป็นตึกที่ทำด้วยอิฐแต่ถ้าเป็นค่ายอื่นๆซึ่งเอาจริงๆก็คือส่วนใหญ่เลยอย่างเช่นมาลเทาเซนในออสเตรียหรือว่าค่ายดาคาวในเยอรมนีเรือนนอนก็จะเป็นเรือนไม้ชั้นเดียวซึ่งสถานที่พวกนี้มันก็จะไม่ใช่แบบบ้านพักตากอากาศที่ทำจากไม้หนาๆสามารถป้องกันความหนาวได้ในขณะที่อากาศก็ถ่ายเทไม่ค่ะมันตรงข้ามกันเลยเพราะมันเป็นเพียงไม้บางๆที่ถึงเข้าไปด้านในคุณก็จะยังหนาวอยู่ดีค่ะแถมอากาศไม่ถ่ายเทอีกด้วยใครเป็นเชื้ออะไรก็แพร่กันอยู่ในนั้นล่ะค่ะส่วนที่นอนหรอในบางค่ายอย่างอัลชวิตซ์คุณไม่มีแม้แต่เตียงในเดือนแรกๆค่ะแล้วก็จะต้องนอนแออัดเบียดกันบนพื้นห้องนั่นแหละไม่มีเฟอร์นิเจอร์มีแต่ฟูกบางๆให้ล้มตัวลงนอนแล้วก็แออัดกันมากถึงขนาดที่แต่ละคนต้องนอนตะแคงกันเลยทีเดียวไม่มีที่แม้แต่จะนอนหงายค่ะหรือในบางกรณีเมื่อคุณเปลี่ยนชุดเสร็จคุณจะได้ไปที่เรือนนอนและสร้างที่นอนของตัวเองค่ะ
ซึ่งถ้าสร้างไม่ดีก็จะต้องรื้อทำใหม่อยู่อย่างนั้นโดยส่วนใหญ่ที่พบเห็นเตียงนอนก็จะเป็นเตียงไม้3ชั้นค่ะซึ่งขนาดมันก็จะไม่เหมือนกับเวลาที่เราไปเที่ยวแล้วเรานอนโฮสเทลเตียง2ชั้นแล้วเตียงมันกว้างขนาดที่เรากลิ้งไปกลิ้งมาบนนั้นได้นะแต่ว่าเตียงของค่ายกักกันในนาซีก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างเล็กค่ะเทียบกับเตียงที่เราใช้นอนกันในปัจจุบันและหลังจากนั้นคุณจะได้อาหารมื้อแรกของวันก็ตอนประมาณ1 ทุ่มค่ะพูดถึงอาหารที่ค่ายกักกันเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้อดตายนะคะเขาให้อาหารกินกันถึงวันละ3 มื้อเท่าคนปกติเลยนะแต่ที่ไม่ปกติก็คือชนิดแล้วก็ปริมาณของอาหารเนี่ยแหละค่ะสำหรับมื้อเช้าคุณจะได้รับกาแฟ1 แก้วหรือบางทีมันก็ไม่เชิงกาแฟด้วยแต่เป็นน้ำร้อนที่ใส่กาแฟลงไปนิดหน่อยหรือบางครั้งก็เป็นชาค่ะและแน่นอนว่าไม่มีน้ำตาลไม่มีนมไม่มีอะไรทั้งนั้นบางค่ายอาจจะใจดีหน่อยให้ขนมปังคุณมาชิ้นเล็กๆด้วยและนั่นแหละค่ะคือมื้อเช้าผ่านไปครึ่งวันสำหรับใครที่กินมื้อเช้ามาไม่อิ่มนะคะก็จะได้รับอะไรที่หนักท้องกว่าหน่อยสำหรับมื้อกลางวันซึ่งก็จะเป็นซุปที่ทำมาจากมันฝรั่งผักกาดและแป้งไรซึ่งมันก็ไม่ชวนกินเลยเหล่านักโทษที่เพิ่งเข้ามาแคมป์ใหม่ๆนะคะก็มักจะกินกันไม่ค่อยลงหรือต่อให้กินลงก็จะกินแบบแย่ๆอะค่ะกินไม่ลงใช่ไหมไม่เป็นไรคุณยังเหลืออีก1 มื้อนี่นะโดยมื้อค่ำก็จะเป็นขนมปังประมาณ300 กรัมกับไส้กรอกหรือเนยอีกประมาณ25 กรัมหรือแยมหรือชีส1 ช้อนโต๊ะและเหตุผลที่มื้อค่ำเป็นขนมปังก็เพื่อที่คุณจะได้อิ่มไปถึงเช้านั่นเองค่ะสังเกตว่าอาหารที่พวกเขาได้รับในแต่ละมื้อมีพลังงานและคุณค่าทางโภชนาการที่โคตรจะไม่เพียงพอเลยเทียบกับงานใช้แรงงานที่พวกเขาต้องทำตลอดการมีชีวิตอยู่ที่ค่ายกักกันแคลอรี่ต่อวันบางทีก็ต่ำลงไปถึงขนาด700 แคลเท่านั้นเองนะคะซึ่งถ้าเราทำงานใช้แรงงานหนักโดยที่ทั้งปริมาณและก็สารอาหารไม่เพียงพออย่างนี้ไปนานๆร่างกายมันก็จะดึงพลังงานต่างๆในร่างกายมาใช้โดยที่อันดับแรกก็คือมันจะดึงแป้งมาใช้ก่อนค่ะต่อจากนั้นก็จะเป็นไขมันจนสุดท้ายถ้ามันดึงไขมันไปใช้หมดแล้วสิ่งสุดท้ายที่ร่างกายจะทำก็คือสลายกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อในอวัยวะเพื่อดึงเอามาใช้เป็นพลังงานค่ะซึ่งนี่ก็จะนำไปสู่อาการป่วยที่มาจากการขาดสารอาหารและก็ทำให้นักโทษในค่ายพากันเสียชีวิตด้วยใครที่ป่วยจากการขาดสารอาหารนะคะก็มักจะถูกเลือกเป็นเหยื่อสำหรับเดินเข้าห้องรมแก๊สเช่นกันค่ะมาในส่วนของห้องน้ำกันบ้างนะคะบางค่ายไม่มีแม้แต่ห้องน้ำด้วยซ้ำมีแต่ถัง1 ถังที่ให้ใช้ทำธุระหนักเบาอะไรก็ว่าไปสำหรับคนเป็นร้อยนะก็คือถัง1 ถังต่อคนประมาณ100 กว่าคนก็อย่าไปคิดเลยนะคะว่าสภาพมันจะขนาดไหนส่วนบางค่ายก็มีห้องน้ำในตัวตึกค่ะบางค่ายก็ห้องน้ำอยู่นอกอาคารแต่ก็แน่นอนค่ะว่าห้องน้ำเหล่านั้นมันไม่ได้สวยหรูเหมือนห้องน้ำที่บ้านเราหรือว่าห้องน้ำห้างหรือแม้แต่ห้องน้ำที่ปั๊มข้างทางค่ะคือเราใช้ชีวิตกันอย่างปกติเราได้รับการสอนกันมาว่าเราจะเปิดเผยพื้นที่ลับในร่างกายของเราให้คนอื่นเห็นไม่ได้นะโดยเฉพาะเพศตรงข้ามแต่ห้องน้ำในค่ายกักกันนะคะมันก็จะเป็นเหมือนส้วมหลุมสมัยโรมันนั่นแหละที่นั่งเรียงกันอย่างนั้นเลยถ้าใครแบบนั่งไม่ลงแล้วจะนั่งยองๆอะไรอย่างงี้ก็อาจจะโดนศอกคนนั่งข้างกระแทกให้ตกหลุมไปก็ได้นะคะแถมจำนวนส้วมก็แน่นอนว่าไม่พอกับนักโทษหลายร้อยคนหรอกถ้าใครที่ป่วยท้องเสียนั่งนานเกินไปก็จะโดนจิกหัวลากออกมาทั้งอย่างนั้นเลยถ้าใครที่ทำส้วมเลอะก็จะโดนยามเฝ้าห้องน้ำซ้อมเป็นการลงโทษด้วยหรือในกรณีที่บางคนคือท้องเสียจริงจังมากแล้วว่าตอนดึกก็อาจจะต้องถ่ายรถตัวเองไปอย่างนั้นหรือไม่ก็ตะโกนบอกทหารค่ะซึ่งบางครั้งเสียงที่ได้ตอบกลับมามันก็ไม่ใช่เสียงตะโกนของทหารค่ะแต่เป็นเสียงดังปั้งของปืนแทนและถ้าท้องเสียพร้อมกันแน่นอนว่าส้วมมันก็จะไม่พอใช่ไหมคะก็อาจจะมีการถ่ายลงพื้นตรงไหนตรงนั้นเลยก็ได้นั่นแหละค่ะแล้วรุ่งเช้าก็ค่อยมาล้างกันทีหลังถ้าใครที่ต้องการไปเข้าห้องน้ำระหว่างวันในบางค่ายก็จะมีการจัดผู้คุมส้วมไว้ด้วยและก่อนที่นักโทษจะไปห้องน้ำได้ก็จะต้องไปหาทหารแล้วก็รายงานว่านักโทษหมายเลขนี้ขออนุญาตไปห้องน้ำครับหลังจากนั้นก็จะต้องรีบวิ่งไปห้องน้ำโดยเร็วค่ะจัดการธุระของตัวเองให้ว่องแล้วกลับมารายงานตัวว่านักโทษหมายเลขนี้กลับมาจากห้องน้ำแล้วครับแล้วพอเสร็จธุระเราก็รู้กันนะคะว่าเราจะต้องทำความสะอาดหลังเข้าห้องน้ำก็ต้องล้างมือด้วยก่อนกินข้าวก็ล้างมือด้วยแต่ว่าค่ายกักกันบางแห่งมีน้ำแค่ในส่วนของห้องครัวเท่านั้นเองค่ะแถมยังเป็นส่วนที่ห้ามนักโทษเข้าไปด้วยนั่นหมายความว่าจากทั้งวันที่พวกเขาเข้าออกห้องน้ำกันมาจะถ่ายหนักถ่ายเบาอะไรก็ว่าไปเนื้อตัวสกปรกเขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะทำความสะอาดด้วยซ้ำแน่นอนว่าไม่มีกระดาษทิชชู่ให้เช็ดด้วยค่ะสิ่งที่พวกเขาพอจะใช้แทนได้ก็คือเศษผ้าแล้วพอทิ้งเศษผ้าลงไปในส้วมก็จะทำให้ท่อตันต่อด้วยค่ะดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่จะมีโรคติดต่อแพร่กันในหมู่นักโทษกันอย่างง่ายดายเลยค่ะ
แถมร่างกายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนถ่ายบ่อยบางคนฉี่บ่อยแต่การมาอยู่ในค่ายกักกันมันกักกันกระทั่งการทำธุระปล่อยหนักเบาของพวกเขาเลยถ้าใครปวดฉี่ตอนกลางคืนแล้วแอบออกมาฉี่ข้างเรือนถูกจับได้นะโดนซ้อมเลยนะคะและนี่จึงเป็นที่มาในการล้มป่วยของนักโทษบางส่วนด้วยค่ะส่วนในเรื่องการอาบน้ำบางที่คุณก็อาจจะต้องถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้บนเรือนนอนแล้วก็เดินล่อนจ้อนออกมาทั้งอย่างนั้นแหละค่ะเพื่อไปอาบน้ำที่ห้องน้ำด้านนอกแล้วอากาศในยุโรปคือมันก็ค่อนข้างหนาวอยู่แล้วยังจะต้องมาเดินแก้ผ้าอีกจะป่วยก็ไม่แปลกแล้วนะคะแถมในค่ายกักกันเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้อาบน้ำกันบ่อยๆด้วยแรกๆก็อาจจะอาทิตย์ละครั้งแล้วก็ค่อยๆลดความถี่ลงเรื่อยๆค่ะโอเคตอนนี้เรารู้ความเป็นอยู่ของพวกเขาแล้วว่าเขากินยังไงนอนยังไงขับถ่ายยังไงต่อไปเราจะไปดูชีวิตประจำวันของพวกเขากันค่ะว่าเป็นยังไงในแต่ละวันก็จะเหมือนกันค่ะโดยที่เหล่านักโทษจะต้องตื่นกันตั้งแต่ตีสี่ครึ่งตื่นมาทำวัดเช้าเหรอเพื่อที่จะรีบวิ่งกันไปแย่งเข้าห้องน้ำค่ะแล้วก็มาเข้าแถวรายงานตัวตอนตีห้าหลังจากนั้นก็จะเป็นเวลาอาหารเช้าซึ่งในเวลาอดอยากแบบนี้แหละที่คนเราจะแสดงสัญชาตญาณดิบออกมาเพื่อความอยู่รอดทุกคนก็จะรีบกรูกันเข้าไปหาอาหารเช้าถือคติใครถึงก่อนได้ก่อนเลยยากค่ะที่จะแบ่งปันซึ่งมันก็มีนะคะกลุ่มที่เขาพยายามจะจัดสรรแบ่งเพื่อทุกคนได้กินกันอย่างเท่าเทียมแต่มันก็ทำได้ไม่นานไงเพราะว่าทุกคนต้องการมีชีวิตรอดอะค่ะจากนั้นพอถึงเวลา 7 โมงแต่ละคนก็จะได้รายงานสิ่งที่ต้องทำของวันนั้นเตรียมตัว10 นาทีแล้วก็เริ่มทำงานได้เลยทำจนถึงเวลาเที่ยงตรงค่ะหลังจากนั้นก็จะพักกินอาหารเที่ยงแล้วก็กลับมาทำงานใหม่อีกทีตอนบ่ายโมงแล้วก็ยิงยาวจนถึง6 โมงเย็นเลยจากนั้นก็ต้องรีบกลับมาเข้าแถวรายงานตัวซึ่งตรงนี้ก็อาจจะกินเวลาไปจนถึง 20:30 เลยก็ได้แล้วก็จบที่มื้อค่ำจากนั้นพอ 3 ทุ่มก็จะดับไฟเข้านอนได้เป็นอันจบวันค่ะมันก็ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรมากใช่ไหมคะแต่จากที่เราเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพแล้วว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะมีชีวิตอยู่รอดในสถานที่เหล่านี้งั้นมาต่อกันที่เรื่องงานบ้างนะคะว่าพวกเขาทำงานอะไรกันในแต่ละวันซึ่งถึงแม้คุณจะป่วยคุณก็ต้องทำงานค่ะซึ่งการทำงานของเหล่านักโทษเนี่ยก็มีผลประโยชน์ต่อทหารนาซีทั้งนั้นเลยเพราะว่าเหล่านักโทษอาจจะต้องดูแลค่ายกันเองซ่อมบำรุงใดๆก็ต้องทำกันเองหมดส่วนงานก็จะเป็นงานเกี่ยวกับอิฐกับหินเป็นงานใช้แรงงานนะคะส่วนใหญ่แถมยังมีงานที่แบบทำไมซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถัดๆไปนะคะแล้วก็มีงานที่เป็นของบริษัทต่างๆด้วยซึ่งเขาก็มีชื่อบริษัทนะคะยาวเป็นหางว่าวเลยว่าบริษัทเหล่านี้ใช้แรงงานของคนในค่ายกักกันนาซีค่ะมีค่ายกักกันแห่งหนึ่งที่เราไปมาตั้งแต่สมัยเกือบ20 ปีที่แล้วชื่อว่าค่ายมาลเทาเซนตั้งอยู่ที่ประเทศออสเตรียซึ่งสภาพความเป็นอยู่ของค่ายเนี่ยก็ถือว่าโหดกว่าค่ายอื่นๆมากเลยทำให้เกือบ100,000 ชีวิตต้องมาสังเวยให้กับที่นี่เลยค่ะค่ายนี้ตั้งอยู่บนภูเขาค่ะแล้วก็เป็นค่ายใหญ่ตรงนั้นโดยที่มีค่ายเล็กๆอื่นอยู่รอบๆโดยประมาณ100 ค่ายค่ะโดยที่นักโทษที่เนี่ยก็จะต้องทำงานหนักไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงจะร้อนจนทนไม่ไหวหรือว่าจะหนาวติด-30 องศาเนี่ยก็ยังต้องทำซึ่งก็จะเป็นงานเหมืองบ้างโรงงานอาวุธบ้างหรือว่างานที่เกี่ยวกับเครื่องบินบ้างและจุดที่เราอยากถ่ายทอดให้ทุกคนฟังก็คือสถานที่หนึ่งในค่ายนี้ที่ถูกเรียกว่า Stairs of Death หรือว่าบันไดแห่งความตายนั่นเองค่ะซึ่งนักโทษก็จะถูกบังคับให้แบกหินก้อนใหญ่แบบคือก้อนใหญ่มากก้อนแบบ50 กิโลขึ้นบันได186 ขั้นซึ่งด้วยความที่อาหารก็ไม่เพียงพออยู่แล้วสภาพความเป็นอยู่ก็แย่ร่างกายแต่ละคนก็คืออ่อนแอจนไม่รู้จะอ่อนแอยังไงแล้วยังต้องมาแบกหินหนักเท่าคนขึ้นบันไดเป็น100 ขั้นอีกหลายคนก็เลยเป็นลมบนบันไดระหว่างขนหินนั่นแหละค่ะแล้วก็ล้มทับลงกันเป็นโดมิโนตายบ้างเจ็บบ้างใครเดินช้าทำท่าจะหมดแรงก็โดนทุบโดนตีโดยทหารนาซีและถ้าคุณเริ่มเดินไม่ไหวแล้วก็หยุดพักเหนื่อยขึ้นมาดื้อๆนะคะคุณก็จะโดนยิงหรือไม่ก็โดนผลักตกเขาไว้อย่างนั้นเลยส่วนพวกที่ขึ้นไปถึงข้างบนได้ก็จะถูกจับมาประจันหน้ากันเองกับนักโทษคนอื่นแล้วคุณก็จะมี2 ทางเลือกค่ะว่าคุณจะเลือกถูกยิงเองหรือว่าคุณจะผลักเพื่อนนักโทษตรงหน้าให้ตกเขาตรงนั้นไปก็คืออีขนหินpointless มากๆเลยไม่รู้ให้ทำไปทำไมขึ้นมาก็บังคับให้ตายอยู่ดีไงตอนที่เราไปยืนอยู่บนบันไดขั้นบนสุดของบันไดมรณะเนี่ยก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะแถมวันนั้นก็เป็นวันที่เมฆค่อนข้างเยอะบวกกับเป็นช่วงเย็นอาทิตย์กำลังตกดินแสงมันก็จะไม่ค่อยมีค่ะแล้วมันก็เงียบมากเลยตรงนั้นไม่มีใครเดินไปเดินมาเลยเราก็ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็มองลงไปนึกถึงสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นตรงนั้นแบบมันมีคนกี่หมื่นกี่พันชีวิตที่เคยเดินผ่านตรงเนี้ยที่เขาผ่านความทรมานณจุดตรงนี้หรืออาจจะตายตรงนั้นที่เรายืนอยู่แล้วอยู่ๆสายลมก็พัดวีดวิวผ่านหูผ่านผิวเท่านั้นแหละค่ะไม่เดินมาแล้วถอยหลังกลับไปหาคนเท่านั้นค่ะคือตอนนั้นบรรยากาศมันไม่ใช่ว่ากลัวผีนะคะแต่มันรู้สึกหดหู่รู้สึกอึดอัด
ถ้าใครที่เคยไปเที่ยวสถานที่แนวเนี้ยคิดว่าน่าจะเข้าใจนะคะมันจะรู้สึกอึดอัดอยู่ข้างในอะค่ะถึงแม้สิ่งที่เราเล่าจะทำให้ทุกคนพอเห็นภาพความโหดร้ายของชีวิตในค่ายกักกันนาซีมันก็อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เหล่านักโทษต้องเผชิญในความเป็นจริงตอนนั้นเพราะประสบการณ์ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปและความเจ็บปวดเหล่านั้นมันไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้หมดแน่ๆค่ะสิ่งที่เราเล่านี้ก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับยุคมืดเล็กๆในประวัติศาสตร์มนุษย์ที่คนรุ่นใหม่ไม่ควรลืมและไม่ควรปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยค่ะถ้าใครมีประสบการณ์เคยไปเที่ยวสถานที่เหล่านี้หรือว่ามีอะไรน่าสนใจอยากมาแชร์กันก็ลงที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะหรือถ้าใครอยากให้เราเจาะเรื่องไหนก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะแล้วถ้ามันไม่เกินความสามารถสมองน้อยๆของเราก็จะจัดมาให้ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ